สตาร์บัคนี่อยู่ติดกับอ่าวเลยนะถือว่าได้ทำเลดีมากเราพลาดแล้วที่ซื้อกาแฟต้องไปหาที่ทิ้งให้มันวุ่นวายอีกจบกันสายคอนเทนต์ฝนตกก็ต้องกางร่มมือหนึ่งกอบพนันสวัสดีค่ะทุกคนเช้านี้เราออกจากซัปโปโรวันนี้เราจะเดินทางกลับไปยังเมืองฮากโกดาเตะด้วยรถด่วนโฮคุโตะใช้เวลาเดินทางประมาณ3ชั่วโมง40นาที JR Pass ที่เราใช้ก็คือสามารถนั่งได้ไม่จำกัดเที่ยวค่ะการนั่งรถไฟของ JR Hokkaido ทำให้เราแปลกใจหลายอย่างค่ะอย่างแรกก็คือกลิ่นน้ำมันและเสียงเครื่องยนต์ที่ดังพอรถไฟที่นี่ส่วนใหญ่เป็นรถดีเซลแต่ว่าภายในของตัวรถก็ดูหรูหราสะดวกสบายไม่ต่างจากรถด่วนรุ่นอื่นจะติดก็อย่างเดียวคือการไม่มีปลั๊กไฟให้ชาร์จโทรศัพท์วันนี้เป็นวันที่3ของการเดินทางท่องเที่ยวภูมิภาคฮอกไกโดของเราค่ะเราอยู่ในช่วงวันหยุดยาว Golden Week นะคะสภาพอากาศแถบนี้ช่วงนี้นะคะเป็นช่วงเปลี่ยนฤดูจากฤดูหนาวเป็นฤดูใบไม้ผลิอากาศช่วงนี้ก็ถือว่ายังเย็นอยู่ค่ะเวลาเกือบ4ชั่วโมงบนรถไฟเราก็ได้ชมทิวทัศน์ที่เราแทบไม่ค่อยเห็นในเมืองเรามาอยู่ที่ญี่ปุ่นก็ปีที่6แล้วนะคะแต่ว่าทุกครั้งที่ได้ออกเดินทางท่องเที่ยวญี่ปุ่นเนี่ยเราก็ยังรู้สึกตื่นเต้นอยู่มาถึงฮากโกดาเตะอีกรอบแล้วอากาศเย็นอ่ะเราก็ฝากกระเป๋าเอาไว้ที่สถานีเหมือนวันแรกที่เรามาและจากนี้เราจะเดินเที่ยวเมืองฮากโกดาเตะเราแวกสถานีเป็นร้านค้าร้านอาหารแล้วก็ร้านของฝากร้านอาหารทะเลเราเก็บฝั่งสวนไปแล้วใช่ป่ะวันนี้เราก็จะเก็บฝั่งนี้แถวในเมืองอ่ะก็คึกคักไม่แพ้กันเลยนะเป็นเมืองท่องเที่ยวอีกเมืองหนึ่งจริงๆเจอเซโคมาร์ทดูดีใช่อันนี้ดูใหม่ดูทันสมัยดูแบบคกไซอะดูแบบระดับประเทศก็เหมือนจะเป็นโรงเบียร์ออกแนวไอ้นี่ไหมซัปโปโรที่เมืองซัปโปโรเรามาถึงแล้วบริเวณโกดังสินค้าเก่าคนก็เยอะอยู่นะนักท่องเที่ยวเขาทำได้ไงเนาะฝนมันจะตกอีกครึ่งชั่วโมงเราฝากกระเป๋าเอาไว้ที่สถานีใช่ไหมแล้วเราก็ไม่ได้เอาเสื้อนอกออกมาคลุมด้วยนะเหมือนจะหนาวแล้วเนี่ยเรากำลังจะเดินไปแถวทะเลด้วย เนี่ยฝนจะตกฟ้าครึ้มแล้วแดดไม่สวยถ่ายรูปมาไม่ค่อยสวยดูตึกโกดังเก่าเขาเอามาดัดแปลงเป็นห้างร้านแทบทั้งหมดแล้วล่ะฟิลเหมือนที่โยโกฮาม่านะพอเข้ามาด้านในแล้วคนเพียบเลยบรรยากาศดีมากสวยใช่ละเราอยู่ๆก็แพ้อากาศฝนมันจะตกไงอันนี้เราเข้ามาดูด้านในละคือก็เป็นอะไรเก่าๆเหมือนกันได้อากาศมันไม่ดีฟ้ามันไม่ใสแล้วได้ประมาณนี้เนาะแสงในวิดีโอแต่สวยนะชอบด้านหน้าเหมือนมีสตาร์บัคเดี๋ยวเราเข้าไปกินกาแฟสักแก้วดีกว่าสตาร์บัคนี่อยู่ติดกับอ่าวเลยนะถือว่าได้ทำเลดีมากแต่มันก็ชอบได้ทำเลอะไรแบบนี้อยู่แล้วเนาะอยู่บริเวณแลนด์มาร์คของสถานที่นั้นๆแดดมันไม่มีก็เลยได้แบบนี้น้ำตาลเข้มๆนกเยอะเชียวหอมของกินเถอะแสงแบบนี้ไม่อยากถ่ายหน้าตัวเองเลย มันหม่นหมองมากเรายังไม่ได้ซื้อตั๋วรถรางเลยนะเพราะว่ายังไม่แน่ใจว่ามันจะไปที่ไหนได้บ้างเพราะฝนมันจะตกไงครึ่งบ่ายเนี้ยร้านเขาเยอะมันก็เลยดูแบบคึกคักอันนี้ไม่แน่ใจว่ากลางคืนเปิดเหมือนโยโกฮาม่าหรือเปล่าเหมือนกันเลยเหมือนโยโกฮาม่าเลยตรงเนี้ยตรงนี้เนินไฮไลท์ที่คนชอบมาถ่ายรูปกันเดี๋ยวเราถ่ายจากด้านล่างไปก่อนเดี๋ยวกินกาแฟก่อนเดี๋ยวจะเอาไม้เซลฟี่มาถึงข้างหลังเราคือคุณโจเซฟฮาร์ดีเป็นบุคคลที่ออกแนวเป็นนักเดินทางที่อยากเข้าสำรวจพื้นที่ต่างประเทศในสมัยก่อนแล้วเขาได้เข้ามาที่ญี่ปุ่นในวันที่14มิถุนายน1864ถ้าเรารู้มาก่อนนะอ่านจากตรงนี้เข้าญี่ปุ่นมาได้เรือเล็กนี่ด้วยนะสุดยอดมากค่ะด้านหน้านี่เรียกว่าถนนไข่เขียวเค
คืออีกฝั่งนึงก็จะเป็นทะเลสวยอยู่นะเราพลาดแล้วที่ซื้อกาแฟต้องไปหาที่ทิ้งให้มันวุ่นวายอีกเป็นที่ที่สวยแล้วก็น่าอยู่นะแต่ว่าถ้าคนต้องใช้ขนส่งสาธารณะเขาก็จะต้องขึ้นเนินมหาวิทยาลัยอินเตอร์ญี่ปุ่นรัสเซียตรงนี้เป็นจุดที่คนมายืนถ่ายรูปอาจจะรอรถรางด้วยเริ่มตกแล้วตั้งแต่นี้ไปสวรรค์กลั่นแกล้งตั้งกล้องถ่ายบ้างแต่คนเยอะเที่ยวดูอาคารสวยๆอันนี้ก็สวยอ่ะเดี๋ยวถ้าฝนมันตกหนักจริงๆนั่นแหละเราถึงจะหาอะไรกินในร้านมันเริ่มตกหนักแล้วนี่ตกกันสายคอนเทนต์ฝนตกก็ต้องกางร่มมือหนึ่งแรกนี้ก็คืออาคารเก่าสวยๆคลาสสิกเรียงรายน่าสนใจนะมันมีแต่อะไรสวยๆดูซากุระเพิ่งร่วงทับถมฝนตกแล้วมันก็จะเป็นแบบนี้มนหมองยังมีซากุระเหลืออยู่ตรงนั้นความที่พื้นไม่เรียบเนาะบันไดเขาก็เลยเป็นแบบเนี้ยตัดนิดนึงตรงนี้ยังมีแบบหลายขั้นตรงนู้นเหลือแค่ขั้นเดียวผลงานศิลปะแผ่นดินทะเลและพวกเราเมื่อวานเราไปสวนสัตว์มาใช่ไหมก็เจอเนี่ยไซส์นี้เลยเหอะใหญ่มากหมีฮอกไกโดอ่ะมองจากมุมนี้สวยมากฝนนางเริ่มเอาจริงแล้วล่ะ ต้องหาที่หลบสักพักหนึ่งก่อนได้ที่หลบฝนแล้วดีนะเขายังมีที่แบบให้นั่งเล่นๆโดยที่ไม่ต้องเข้าพิพิธภัณฑ์เราก็นั่งชมวิวห้ามกลางสายฝนแล้วก็จะเล่นโปเกมอนรอให้มันเบาลงนิดนึงแล้วในพยากรณ์บอกว่าอากาศจะไม่ดีกระทั่งวันที่เรากลับเลยอะนักท่องเที่ยวเขาก็สู้นะฝนตกก็ยังจะแบบกลางร่มเดินเที่ยวฝนมันไม่หนักเท่าไหร่นะแต่ลมนี่สิฝนตกนี่แหละไม่มีคนโอกาสเราละ แต่มันก็จะได้แสงแบบแค่นี้เลยเดี๋ยววันนี้เรายอมแพ้ก่อนเพราะฝนมันตกแล้วมันเฉอะแฉะดีนะที่เราไม่ได้ซื้อตั๋วโรปเวย์มาก่อนเราเจอเด็กหญิงรองเท้าแดงแล้วและก็มาถึงช่วงที่เราไม่สามารถเดินต่อท่ามกลางฝนที่ตกหนักขึ้นได้จริงๆก็เลยพามาดูบรรยากาศด้านในค่ะมันคืออิฐเก่าตั้งแต่สมัยนั้นเลยจริงปะหรือว่านี่คือซ่อมแซมมาแล้วฝนตกหนักแบบไม่เหมาะกับการเที่ยวยิ่งบ่ายยิ่งฝนตกหนักมากขึ้นเรื่อยๆค่ะเราเดินกลับสถานียังไม่ได้เลยต้องเรียกแท็กซี่และกิจกรรมที่ทำได้ระหว่างนี้นะคะก็คือการหาของอร่อยๆกินอันนี้เป็นข้าวหน้าเทมปุระปลาหมึกเป็นร้านที่อยู่ข้างบนสถานีฮาโกดาเตะอันนี้ก็เป็นเมนูแนะนำค่ะเพราะว่าอร่อยมากเที่ยวไหนไม่ได้แต่สำหรับแฟนรถไฟอย่างเราขออนุญาตนั่งรถไฟเที่ยวนั่งไป1สถานีฝนตกหนักกว่าเดิมมากอะเพราะไหนว่าจะเบาลงแสงแบบนี้ถ่ายรูปก็ไม่สวยด้วยนะอันนี้คือเรียวกังที่เราจองเอาไว้เหมือนบาร์ก็เหมือนคาเฟ่ยุคเก่าๆเรียวกังนี้ยังให้บริการแบบดั้งเดิมนะคะมีแมเนเจอร์ผู้หญิงคอยดูแลลูกค้าที่เรียกว่าโอคามิตอนเรามาเนี่ยเขาก็ยังติดดูแลท่านอื่นอยู่เราก็เลยนั่งดื่มรอทุกคนเราเข้ามาถึงในห้องแล้วเป็นบ่ายที่ฝนตกแล้วก็ตกหนักด้วยมันเหมือนพายุอะมีลมด้วยวันนี้เราเข้าห้องเร็วเพราะว่าไปไหนไม่ได้เดินเที่ยวก็ไม่ได้เปียกให้ดูเรียวกังที่เราพักวันนี้นะคะเป็นแบบญี่ปุ่นแท้ๆแบบญี่ปุ่นฮอกไกโด
เล็กๆกระทัดรัดแล้วก็แล้วว่าน่ารักดีนะแล้วก็อบอุ่นตอนที่เราจองคือเป็นห้องเดี่ยวแล้วก็ได้ราคาที่ค่อนข้างดีแล้วก็เลยจองไว้ตั้งแต่เดือนมีนาละมีทีวีมีโต๊ะเครื่องแป้งแบบญี่ปุ่นห้องนี้นะชื่อว่าฮิดากะมีอายุ68 ปีแล้วไฟก็เป็นแบบสวิตช์โบราณแล้วก็มีโต๊ะเครื่องแป้งเขาน่ารักมากเลยแต่ยังไงอะเรามีความรู้สึกว่าเราไม่กลัวนะว่าห้องนี้จะมีผีหรือเปล่านี่มีชุดชาให้ด้วยเก้าอี้ห้องอาบน้ำเป็นอาบน้ำรวมแต่ว่ามีห้องน้ำชั้นบนชั้นล่างก็คือเป็นเดียวกันทั่วไปแหละที่จะแชร์พื้นที่ส่วนกลางแล้วก็ดีว่าเราจองห้องส่วนตัวทันชอบเลยนะเขาบอกว่าวันนี้มีคนไทยพักด้วยนะเขามีปลั๊กให้เรียบร้อยก็เราก็ต่อพ่วงมาชาร์จไว้ข้างเตียงนี่คือเตียงวันนี้น่าจะอากาศเย็นเขามีผ้าเช็ดตัวแล้วก็โยกะตะให้เราเอาสัมภาระไว้ตรงนู้นดีนะที่เราไม่ได้ซื้อตั๋วโลเวลไว้อะราคาถ้าซื้อออนไลน์มันถูกกว่าก็จริงแต่ว่าเราไม่สามารถคาดเดาสภาพอากาศได้ใช่ไหมเราก็เลยยังไม่ซื้อเรามีซัปโปโรคลาสสิกแล้วก็ซื้อสลัดมาด้วยรู้สึกตัวเองไม่ค่อยได้กินผักอะช่วงเที่ยวซื้อน้ำสลัดมาแล้วก็ซื้อไอ้นี่มาข้าวโพดแบบกินได้เลยมันน่าจะเป็นข้าวโพดอบนั่นแหละฟิตได้แล้วก็ของโปรดเราอันเนี้ยโฮตาเตะสีข้างหอยสีข้างโฮตาเตะอบกรอบอร่อยมากแล้วคือหาซื้อแถวคันโตไม่ได้เลยสั่งออนไลน์ก็ไม่ยอมส่งให้ด้วยนะกรอบขนาดแต่เขาปรุงไม่ค่อยหวานนะเนี่ยของเราโอมาริมันจะหวานเราไปอาบน้ำมาเรียบร้อยเลยที่จริงก็นั่งพักในห้องนานแล้วเหมือนกันจะนอนแล้วก็เลยจะมาปิดคลิปซะหน่อยวันนี้เราจะรีบนอนค่ะเพราะพรุ่งนี้เราอยากจะตื่นให้เช้าออกเช้าเพราะว่าฝนจะหยุดตกตอน7 โมงก็ขอบคุณทุกคนมากๆนะคะที่ชมคลิปวันนี้โอเคงั้นเดี๋ยววันนี้เราขอตัวไปพักผ่อนนะคะแล้วก็เอาไว้เจอกันใหม่พรุ่งนี้ค่ะ